สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับไมค์พิรมพรนะครับซึ่งวันนี้ก็มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอครับเป็นซิงเกิลใหม่นะครับชื่อเพลงว่าฮักแพงกันเด้อนะครับให้เฮาสุขีมันเสมอมันฮักเดียวคือจังปันข้าวเหนียวกอดเกี่ยวไปสูดฟันฮักแพงกันเด้อเนี่ยความหมายคือแบบคือความรักทุกอย่างมันพอมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยคือเปรียบเทียบคือยิ่งกว่าถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ด้วยซ้ำเพราะว่าการมาใช้ชีวิตด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตคู่ที่จะประสบความสำเร็จได้ผมว่ามันมาจากตรงนี้ครับมาจากใจทั้งสองคนที่เข้าใจซึ่งกันและกันครับขอบใจเธอคำแทนที่มาแต้มเติมใจเงามิวสิกเพลงพักแพงกันเดินเนี่ยครับเป็นเรื่องราวที่น่ารักนะครับคู่รักคู่หนึ่งซึ่งมีอาชีพขายลอตเตอรี่นะครับชีวิตอาจจะรุ่มร้อนแต่ว่าเขารักกันด้วยอย่างที่บอกคือด้วยใจแล้วก็ด้วยความเข้าอกเข้าใจกันนะครับแล้วก็โดยพระเอกในมิวสิกเพลงคือน้องอาร์ตเนี่ยก็ก่อนหน้านี้เคยร่วมงานด้วยกันมาสมัยมีเธอไม่มีท้อเนี่ยน้องอาร์ตเข้ามาเล่นเป็นพระเอกมิวสิกในเพลงนี้ด้วยก็ถือว่าวันนี้มาร่วมงานกันก็เป็นอีกเพลงนึงที่อยากให้ทุกท่านได้คอยติดตามนะได้ดูบรรยากาศมิวสิกวิดีโอได้เห็นเรื่องราวความน่ารักของพระเอกนางเอกครับครับผมจริงๆแล้วเป็นการร่วมงานกับพี่ไม้ครั้งที่3นะเพราะว่าตอนนั้นตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่อง Beat to Boxer พี่ไม้ก็ได้ไปร้องเพลง Soundtrack ให้ภาพยนตร์เรื่อง Beat to Boxer ครับก็ได้ร่วมงานตอนนั้นมาแล้วครั้งแรกแล้วก็ได้ไปร่วมงานครั้งที่2ก็คือเป็นเพลงมีเธอไม่มีท้อครับรู้สึกว่าเพลงนั้นจะห่างมาประมาณน่าจะประมาณเกือบ10ปีแล้วนะก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ไม้อีกครั้งนึงซึ่งรู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าพี่ไม้ก็เป็นคนที่เราชื่นชอบอยู่แล้วแล้วก็เขาเป็นคนที่จำเราได้อะเมื่อกี้พี่ไม้เดินมาก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าขนาดเราไม่เจอพี่ไม้ตั้งนานพี่ไม้ยังจำเราได้นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับเพราะว่าพี่ไม้เป็นคนที่น่ารักมากครับผมพลอยรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของพลอยที่พลอยได้ร่วมงานกับพี่ไม้แล้วก็พี่ไม้เขามีชื่อเสียงตั้งแต่พลอยเด็กๆแล้วพลอยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักแล้วก็มีความฝันที่อยากจะแบบเป็นเหมือนพี่เขาแล้วก็วันนี้เนี่ยพลอยก็ได้รับโอกาสพิเศษมากๆเลยก็คือได้มาแสดง MV ของพี่ไม้อะค่ะรู้สึกประทับใจมากค่ะยังไงก็ฝากผลงานเพลงฮักแพงกันเด้อด้วยนะครับผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าคนที่อยู่ข้างๆของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดสำหรับเราแล้วอะไรเงี้ยผมให้เฮาเป็นคู่กรรมอยู่นำทุกปัญหาเติมแห้งใจน้ำลอยลาลุยฟ้าแบบเป็นภาษาเพลงซึ่งใช้เป็นภาษาอีสานที่สละสลวยนะครับแล้วก็จะมีท่อนที่ร้องยากซึ่งจะเป็นท่อนฮุกที่แบบโอ้ยให้เฮาสุขีมันเสมอมันฮักเดียวคือจังปันเขาเหนียวกอดเกี่ยวไปสูดฟันเนี่ยมันหมายถึงรักกันให้เหนียวแน่นคนอีสานเปรียบเทียบเหมือนข้าวเหนียวอะสื่อถึงเรื่องของความหมายของคนอีสานด้วยครับเพราะว่าคนอีสานชอบกินข้าวเหนียวก็เลยมีความเปรียบเปรยว่าความรักให้รักกันเหมือนข้าวเหนียวมันคือไม่สามารถที่จะว่าจะแยกจากกันได้ง่ายนะฮะเพราะมันข้าวเหนียวมันเหนียวแน่นอยู่แล้วอันนี้เป็นความหมายของเพลงที่ท่อนฮุกเพลงนี้นะครับพอดีได้ทีมงานนักแต่งเพลงน้องใหม่นะครับมีชื่อเสียงอยู่กับวงการเพลงแนวอินดี้นะครับถือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็มีความสามารถในการที่จะต้องมาดีไซน์เพลงนะฮะให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ของพี่ไม้นะครับก็ชื่อพานุวัฒน์นะครับนะฮะน้องเขาน่ารักมากแล้วก็เขียนเพลงนี้ได้ดีทีเดียวรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจนะครับหลังจากที่ได้โจทย์แต่งเพลงให้กับพี่ไม้ครับก็ต้องขอบคุณทางพี่ไม้พิรมพรนะครับที่ชอบในงานที่ผมเขียนออกมานะครับยิ่งได้ฟังแล้วแหละได้ฟังตัวไกลแล้วเพราะต้องรอติดตามกันนะครับอยากให้แฟนๆได้ติดตามกันให้เฮาสุขีมันเสมอมันฮักเดียวคือจังปันข้าวเหนียวกอดเกี่ยวไปสูดฟันไว้ด้วยสำหรับทุกท่านนะครับเจอกันแน่นอนกับมิวสิกเพลงนี้นะครับฮักแพงกันเด้ออย่าลืมคอยติดตามกันครับมันเสมอมันฮักเดียวคือจังปังข้าวเหนียวกอดเกี่ยวไปสูดฟันให้เฮาเป็นคู่กรรมอยู่น้ำทุกปัญหาเติมแห้งใจน้ำลอยลา